ต่อไปขึ้นพัทันตศัพท์มันขึ้นเลยนะครับพระทันตะแปลว่าผู้เจริญนะครับนะตัวนี้ก็เป็นสุทธนามนะครับเป็นสุทธนามเลยแปลงเสือเจออยู่นะครับในทั้งหมดก็เจอพระทันตาอันว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายนะครับนะตัวนี้แตกต่างจากปุริสศัพท์อยู่ที่อารัปณะที่เดียวครับที่เหลือเหมือนกันหมดครับนะเอาไปก็ขึ้นสูตรเลยครับ111นะครับ101ครับ111สุดว่าพระทันตสะพระทันตะพันเตพระทันตสะพระทันตะพันเตนะครับตัวนี้ก็กัจจนสูตรไม่มีเหมือนกันครับสูตรนี้นะครับนะสูตรนี้มีกี่บทครับ2บทนะครับอัตถเป็นบาลีพระทันตสาติเอกัมปะทังพระทันตะพันเตติเอกัมปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาคาวเสทาวิปะทามิทางสุตันติทัตถมพระทันตสาติเอกัมปะทังพระทันตะพันเตติเอกัมปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาคาวเสทาวิปะทามิทางสุตันติทัตถพังพัทันตะพันเตพัทันตะพันเตอันว่าการแปลงเป็นพัทันตะและพันเตทั้งหลายพัทันตะพันเตอันว่าการแปลงเป็นพัทันตะและพันเตทั้งหลายพัดนะครับตัวนี้ตัวแรกตัวแปลงมีทหาร2ตัวศัพท์เดิมเป็นทหารตัวเดียวครับดูนิดหนึ่งครับแตกต่างกันนิดหนึ่งพัทธันตะพันเตนว่าการแปลงเป็นพัทธันตะและพันเตทั้งหลายอันว่าการแปลงเป็นพัทธันตะและพันเตทั้งหลายพระทันตสะแห่งพระทันตศัพท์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 โหนติย่อมมีโหนติย่อมมีเคในเพราะสีอารัปณะอันมีชื่อว่าคะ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 จะด้วยโยสุจะในเพราะโยยพัดทั้งหลายด้วยโยสุจะในเพราะโยยพัดทั้งหลายด้วยโยสุจะในเพราะโยวิพัดทั้งหลายด้วยแปลด้วยอัดนะครับเพราะสีอารัปณะอันมีชื่อว่าคะและโยวิพัดเพราะสีอารัปณะอันมีชื่อว่าคะและโยวิพัดได้ครับเพราะสีคะสั้นๆก็ได้ครับไม่อยากเขียนยาวก็เขียนย่อเองนะเพราะสีคะและโยแล้วแต่เขียนนะครับแล้วแต่เขียนเพราะสีอารัปณะมีชื่อว่าคะและโยแปลงพระทันตะศัพท์แปลงพระทันตะศัพท์เป็นพัทธันตะและพันเตบางแปลงพระทันตะศัพท์เป็นพัทธันตะและพันเตบางแปลงพระทันตศัพท์เป็นพัทธันตะและพันเตบางแปลงพัทธันตศัพท์เป็นพัทธันตะและพันเตบางสูตรนี้เป็นเทสาวิธีสูตรนะครับอ่านเหมือนคบุติเลยครับพร้อมกันสัพพะเสวะพระทันตสัทธัสสะพระทันตะพันเตอิเจเตอาเทสาโหนติกวจิเคปะเรโยสุจะเอเตอาเทสาอันว่าการแปลทั้งหลายเหล่านี้พระทันตะพันเตอิติคือพระทันตะพันเต
พระทันตสัทธสะแห่งพระทันตสะสัพพสายวะทั้งตัวนั้นผลติย่อมมีเคในเพราะสี่อารัปณะอันมีชื่อว่าคาจะด้วยโยสุจาในเพราะโยวิภัตทั้งหลายด้วยปเรอันเป็นเบื้องหลังกวาจิบางเอเตอาเทสาอันว่าการแปลงทั้งหลายเหล่านี้พระทันตพันเตอิติคือพระทันตและพันเตพระทันตสัทธสะแห่งพระทันตสะสัพพสายวะทั้งตัวนั้นผลติย่อมมีเคในเพราะสี่อารัปณะอันมีชื่อว่าคะจะด้วยโยสุจาในเพราะโยวิภัตทั้งหลายด้วยปเรอันเป็นเบื้องหลังกวาจิพระทันตพันเตสารุปานอิติอิติสาสารุปานเอเตอาเทสาเอเตอาเทสาสุทธกัตตาในหนติอาขยานตบนกัตุวันเอวะสามอาวันตรณะเข้ากับสัพพสาวิเศษณะของพระทันตสัทธพระทันตสัทธสามีสัมพันธะในอาเทสากวจิวิกัปปันเคก็ดีโยสุก็ดีนิมิตาสตมีในโหนติปาเรวิเศษณะของเคและโยสุจะสัพพทัสมุจยัตถะเคและโยสุพระทันตพันเตสารุปานอิติสามสารุปานเอเตอาเทสาเอวิเศษณะของอาเทสาอาเทสุทธกัตตาในโหนติอาขยานตบนกัตุวันเอวะสามอาวันตรณะเข้ากับสัพพสาวิเศษณะของพระทันตสัทธสามีสัมพันธะในวาจิวิกัปปัฏฐาเคก็ดีโยสุก็ดีนิมิตาสตมีในปาเรวิเศษณะของเคและโยสุจะสัพพทัสมุจยัตถะสัพพเสวะพระทันตสัทธสะพระทันตพันเตอิเจเตอาเทสาโหนติกวจิเคปเรโยสุจาเอเตอาเทสาอันว่าการแปลงทั้งหลายเหล่านี้พระทันตพันเตอิติคือพระทันตและพันพระทันตสัทธสะแห่งพระทันตสัพพสายวะทั้งตัวนั้นผลติย่อมมีเคในเพราะสี่อารัปณะอันมีชื่อว่าคาจะโยสุจาในเพราะโยวิภัตทั้งหลายด้วยปเรอันเป็นเบื้องพระทันตพันเตสารุปานอิติสาสารุปานเอเตอาเทสาเอวิเศษณะของอาเทสาอาเทสุทธกัตตาในโหนติอาขยานตบนกัตุวังเอวะสามอาวันตรณะเข้ากับสัพพสาพระทันตสัทธสามีสัมพันธะในอาเทสากวจิวิกัปปันเคก็ดีโยสุก็ดีนิมิตาสตมีในโหนติปาเรวิเศษณะของเคและโยสุจะสัพพทัสเข้าเคและโยสุต่อไปก็ตัวอย่างครับโพพระทันตพันเตพระทันตาวาเป็นพระทันตาบ้างครับสองตัวนี้นะครับนะเป็นตัวที่แปลงมาจากสูตรนี้คือพระทันตกับพันเตตัวหน้าเป็นตัวแสดงนะครับอารัปณะครับส่วนพระทันตสองตัวหลังทำรูปเหมือนกับบริษาในอารัปณะครับตัวนี้ก็ตัวแรกก็แปลงเป็นรัศเป็นลบสี่นะครับตัวหลังก็แปลงนะครับเป็นแล้วก็ลบสี่อย่างเดียวครับต่อไปจาทิดังนี้เป็นต้นบริษาสัตตมังเหมือนบริษาศัพท์นะครับที่เหลือเหมือนบริษาศัพท์แต่ว่ามีข้อแม้อย่างหนึ่งว่านะครับต้องแปลงเป็นพระตับพันเตเนี่ยเป็นได้ทั้งฝ่ายเอกญะและโภชนะนะครับเพราะว่ามีเคอยู่แล้วก็โยสุด้วยครับนะได้สองนิมนต์ทำตัวรูปพันเตตัวเดียวก็พอนะครับนะพันเตตัวเดียวครับแปลงสำเร็จเลยครับนะแล้วก็ลบอะไรครับสี่ชื่อค้าใช่ไหมครับเจโตโรปังกัสสิปินะครับแค่นี้ครับหลักๆแค่สองสูตรเองนิมนต์ครับลองดูพันเตสามเดิมคือพระทันตาลังพระทันตาลงสี่อารัปณะอารัปเนจามตั้งสี่ชื่อค้าอารัปเนสิกาสัญโยพอสี่ชื่อค้าแปลงพระทันตาเป็นพันเตพระทันตาสัพพระทันตาพันเตลมสี่ชื่อค้าเสสโตโลปังกัสสิปีสำเร็จโลเป็นพันเตแปลว่าท่านผู้เจริญดูก่อนท่านผู้เจริญข้าแต่ท่านผู้เจริญพันเตสำเดิมคือพระทันตาลงอารัปเนจาตั้งสี่ชื่อค้าอารัปเนสิกาสัญโย
รวมสี่ชื่อค้าด้วยเสสโตโลปังคสิปีสำเร็จรูปเป็นพันเตดูก่อนท่านผู้เจริญข้าแต่ท่านผู้เจริญพันเตสำเดิมคือพระทันตาล้างพระทันตาลงสีอาลปนามอาลปเนจาตั้งสีชื่อค้าอาลปเนสิกาสัญโยพระทันตาเป็นพันเตพระทันตาสาพระทันตาพันเตลมสีชื่อค้าเสสโตโลปังคสิปีสำเร็จรูปเป็นพันเตท่านผู้เจริญดูก่อนศัพท์นี้แปลงซื้อเจออยู่นะครับในธรรมบทก็มีนะครับเจอปริมาณพัดมีด้วยนะครับมีพระทันตาอันว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายนะครับนะข้าชันติจะไปคุยทันในที่ไหนนะครับอยู่คำถามที่ญาติโยมถามเนี่ยพระทันตานะครับโยแปลงโยเป็นอานะครับนะแล้วก็นะครับถ้านำหน้าพระนะครับผู้ใหญ่ของพม่านะครับจะนำหน้าด้วยคำว่าพระทันตะศัพท์นี้ใช่ไหมครับพระทันตะนะครับตัวนี้นะถ้าเห็นหนังสือไทยนะครับที่เขียนนำหน้าด้วยพระทันตะแสดงว่านะครับมาจากพม่านะพระพม่าครับจบพระทันตศัพท์นะครับต่อไปที่สันตศัพท์นะครับสันตศัพท์นะครับมีความหมายได้หลายอย่างด้วยกันนะครับแปลว่ามีอยู่แปลสัตบุรุษแปลว่าผู้อ่อนล้านะครับหลักๆไปได้3ความหมายนะถ้ามีอยู่นะครับมาจากอาสาธาตุอปัจจัยอันตปัจจัยนะครับมีมาจากอาสาธาตุอยู่มาจากอันตปัจจัยนะครับตัวนี้จะนิยมใช้ในประโยคแทรกกับประโยคลักษณะเจอบ่อยมากครับใช้สติกับสันเตหรือตันเตสุครับสติหรือสันเตนะครับใช้เยอะมากครับนะอัฏฐภเวคันเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่หรืออัฏฐภเวคันเมื่อความเป็นอย่างนั้นสติมีอยู่นะครับนะถ้ามีอยู่มาจากอาสาธาตุอปัจจัยอันตปัจจัยนะครับอันที่2แปลว่าสัตบุรุษถ้าสัตบุรุษมาจากสมุธาตุตปัจจัยครับสมุธาตุตปัจจัยแป้งตาเป็นหน้าตาและลมะที่สุดธาตุด้วยปกมาทินโตจะนะครับปกมาทินโตจะแปลว่าผู้สงบนะถ้าแปลว่าผู้อ่อนล้านะครับก็มาจากธาตุตัวนี้ครับเป็นสมธาตุเหมือนกันสมุธาตุเหมือนกันแล้วก็ตปัจจัยเหมือนกันครับแต่ว่าอ่านคนละอัดกันนะครับตัวนั้นแปลอ่อนล้านะครับนะหลักๆแล้วสันตะนะครับจะใช้อยู่3ความหมาย1แปลว่ามีอยู่2แปลว่าผู้สงบหรือสัตบุรุษ3แปลว่าอ่อนล้านะครับนะผู้สงบกับสัตบุรุษนี่อันเดียวกันนะครับนะถ้าไปออกศัพท์แปลว่าผู้สงบถ้าเป็นนามแปลว่าสัตบุรุษครับนะบุรุษผู้สงบทั้ง3คำนี้แปลทั้งหมดเจอหมดนะครับนะแต่ที่มีอยู่นี่เจอเยอะกว่าพวกหน่อยครับสติสันเตนี่มีอยู่นะครับสัตบุรุษนี่ก็แปลงซื้อก็เจอเยอะหลายที่อยู่ครับนะส่วนอ่อนล้าจะเจออยู่ในเรื่องของนะครับตอนที่พระราชานะครับไปคิดชอบภรรยาชาวบ้านเขาแล้วก็นอนไม่หลับนะแล้วก็ไปหาเรื่องจะฆ่าเขาแล้วเอาภรรยาเขานะครับนะก็ทำให้ราตรีก็ยาวนานนะครับนะขึ้นสูตรใหม่เลยนะครับสูตรที่112ครับสันตะสัทธะโสเพโพจันเตสูตรนี้มีกี่บทตรงจันเตตัวเป็นจะอันเตรวมแล้วเป็นกี่บท6บทอ่านเหมือนครับตอนบาลีสันตาสัทธสาติเอกัมปะทังโสติเอกัมปะทังเพติเอกัมปะโพติเอกัมปะทังจาติเอกัมปะทังอันเตติเอกัมปะพัตตยันตาปะทาวิภาคะฉัปปะทามิทังสุตันติทัตถัมสันตาสัทธสาติเอกัมปะทังโสติเอกัมปะเพติเอกัมปะทังจาติเอกัมปะทังวิภัตตยันตาปะทาวิภาคาวเสนาฉัปปะทามิทังสุตันติทัตถัพพังโสอันว่าการแปลงเป็นสะโสอันว่าการแปลงเป็นสะโสอันว่าการแปลงเป็นสะสันตะสัทธะแห่งสันตศัพท์สันตะสัทธะแห่งสันตศัพท์
สันตสัทธัสสะแห่งสันตสัพท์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 โหติย่อมมีโหติย่อมมีโหติย่อมมีเพในเพาะพระเพในเพาะพระเพในเพาะพระพอสะเพาเพในเพาะพระเพในเพาะพระพอสะเพานะจะด้วยจะด้วยโพนว่าพระอาคมพระพอพานครับโพนว่าพระอาคมพระอาคมพอพานมีจุดด้วยนะครับโพนว่าพระอาคมโพอันว่าพระอาคมโหติย่อมลงโหติย่อมลงอันเตในที่สุดอันเตในที่สุดอันเตในที่สุดจะด้วยจะด้วยเพราะพระพอสำเภาแปลงสันตะเป็นสะเพราะพระแปลงสันตะเป็นสะและลงพระอาคมในที่สุดและลงพระพอพานนะครับและลงพระอาคมในที่สุดและลงพระอาคมในที่สุดและลงพระอาคมในที่สุดนะครับสูตรนี้เป็นอาเทศวิธีกับอากรรมวิธี2วิธีด้วยกันนะครับเป็นอาเทศวิธีกับอากรรมวิธีนะแปลงสันตะเป็นสะแล้วก็แปะลงพระอาคมนะครับ2วิธีด้วยกันนะครับอาวุตินี่มันเข้าพร้อมกันสัพพะเสวะสันตะสัทธัสสะสะสัทธาเทโสโหติภาการเรปะเรอันเตจะภาการะขโมโหติสะสัทธาเทโสอันว่าการแปลงเป็นสะสัพสันตะสัทธัสสะแห่งสันตะสัพสัพพะสะเอวะทั้งตัวนั้นโหติย่อมมีภาการเรในเพราะพระอักษรปะเรอันเป็นเบื้องจะด้วยภาการะขโมอันว่าพระอักษรอาคมโหติย่อมอันเตในที่สุดจะสัทธาเทโสอันว่าการแปลงเป็นสะสัพสันตะสัทธัสสะแห่งสันตะสัพสัพพะสะเอวะทั้งตัวนั้นเทียวโหติย่อมภาการเรในเพราะพระอักษรปะเรอันเป็นเบื้องหลังจากภาการะขโมอันว่าพระอักษรอาคมโหติย่อมอันเตในที่สุดจะสัทธาเทโสสุทธกตาในโหติอาขยานตบนกตุวาโจมเอวะสัพสัพพะสะวิเศษณะของสันตะสัทธัสสะสันตะสัทธัสสะสามีสัมพันธ์ในสัทธาเทภาการเรนิมิตาสตมีในโหติปะเรวิเศษณะของภาการะขโมสุทธกตาในโหติอาขยานตบนกตุวาอันเตวิสยาธาระในโหติจะสาวกยาสมุจยัตถาเข้าสัพพะเสวะสันตะสัทธัสสะสะสัทธาเทโสโหติภาการเรปะเรและอันเตภาการะขโมโหติสัทธาเทโสสุทธกตาในโหติอาขยานตบนกตุวาโจมเอวะสัม
สัพพสาวิเศษณะของสันตสัทธัสสะสันตสัทธัสสะสามีสัมพันธะในสัสสัทธาเทภาการเรนิมิตาสตมีในโหติปาเรภาการะขโมสุทธกตาในโหติอาขยานตบนกัตตุวาอันเตวิสยาธาระในโหติจะสาวกยาสมุจยตาเข้าสัพพเสวะสันตสัทธัสสะสัสสัทธาเทโสโหติภาการเรปาเรและอันเตภาการะขโมโหติสัทธาเทโสอันว่าการแปลงเป็นสันตสัทธัสสะแห่งสันตสัพพสะเอวะทั้งตัวนั่นเทียวโหติย่อมภาการเรในเพราะพระอักษรปะเรอันเป็นเบื้องจะด้วยภาการะขโมอันว่าพระอักษรอาโคมโหติย่อมอันเตในที่สุดจะสัทธาเทโสสุทธกตาในโหติอามเอวะสามอาวัตรณะเข้ากับสัพพสาวิเศษณะของสันตสัทธัสสะสามีสัมพันธะในสัสสัทธาเทภาการเรนิมิตาสตมีในปาเรวิเศษณะของภาการะขโมสุทธกตาในโหติอาขยานตบนกัตตุวาอันเตวิสยาธาระในจะสาวกยาสมุจยตาเข้ากับโหติภาการเรปาเลและอันเตภาการะขโมโหติต่อไปดูอัดของจัดสับต่อครับจะสัทธคเนนะอะภะการเรปิสมาเสกวจิสการาทิสูตัวนี้ใส่สามีธรรมทักเข้ามานิดหนึ่งครับใส่สันตะสรสะนะครับนะสันตะสรสะนะจากข้างหน้าสการาทิสูครับใส่สันตะสรสะเข้ามาแล้วก็เกียร์ของภาพเป็นโหตินะครับนะแปลสักการะเทโสอันว่าการแปลงเป็นสอักษรสักการะเทโสอันว่าการแปลงเป็นสอักษรสักการะเทโสอันว่าการแปลงเป็นสอักษรสันตสัทธสะแห่งสันตสัพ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 โหติย่อมมีอะภะการเรปิแม้ในเพราะอักษรอันมิใช่พระแม้ในเพราะอักษรอันมิใช่พระแม้ในเพราะอักษรอันมิใช่พระพรสมภาวนะครับแม้ในเพราะอักษรอันมิใช่พระนะครับพระตัวนี้ไม่ต้องมีจุดนะสมาเสในสมาธิกวจิบางจะสัทธคาเนนะด้วยการถึงเอาซึ่งจัดสับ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 สูตรสันตสัทธสะโสวิโพยันเตสูตรนี้ท่านบอกว่าเพราะพระนะครับแปลงสันตเป็นสะนะครับแต่ด้วยจัดสับท่านบอกว่านิมิตแม้แต่ไม่ใช่พระก็สามารถแปลงสันตเป็นสะได้แต่ต้องอยู่ในสมาธินะครับนะครับนิมิตอะไรตัวนี้ก็ไม่ได้บอกไว้นิมิตอะไรนะครับเพราะฉะนั้นดูตัวอย่างเลยครับได้ตั้งหลายตัวนะครับนิมิตนะครับนะถ้าไม่นิมิตไว้แสดงว่าก็ปล่อยเลยครับปล่อยนะตัวอย่างเช่นนะครับนะสัพปุริโสนะครับสัพปุริสะนะสัพปุริสะนะมาจากสันตะกับปุริสะตัวนี้นะครับแปลงสันตะนะครับเป็นสะเลยครับตัวนี้นิมิตเนี่ยนะครับเป็นพระหรือเปล่า
ไม่ใช่ตัวนี้เป็นสมาธิกันเป็นกรรมะที่สมาธิประเภทวิเศษณะบุพพตกรรมไม่สมาธิแปลว่าบุรุษผู้สงบนะครับก็แปลงสันตะเป็นสะหลังจากนั้นก็นะครับสอนปากเข้ามานะครับนะตัวนี้ก็ปาสาริสัทธเวภาวะในฐานะที่เท่าไหร่ฐานที่หนึ่งเลยเหรอที่อะไรลองท่องดูซิที่สี่ก็อุทุนิตาจตุชาสันตะสัทธาเทสาธิปรัญต้องสันตะนี่ครับสันตะสัทธาเทสานี่ครับแปลสันตะเป็นสาแล้วนะครับสามารถที่จะสอนได้ฐานะที่สี่ถูกต้องนะครับนะก็สอนได้เลยครับตัวนี้คือสมาธิอีกศัพท์หนึ่งคือสัทธรรมะนะครับสัทธรรมะก็มาจากสันตะกับธรรมะแปลงสันตะเป็นสาแล้วก็สอนทะเหมือนกันครับเห็นไหมครับได้เลยนะสักการโรก็ได้ใช่ไหมครับตั้งหลายศัพท์เลยครับเยอะแยะเลยครับสมาธิทั้งนั้นเลยครับสัทธรรมะเขียนยังไงก็นะครับเป็นจติตับนี่นะครับมาจากสันตะกับสันตะกับธรรมะนะครับแปลงก่อนครับแปลงสันตะไปเป็นแปลงสันตะเป็นสะก่อนนะครับใช่ครับธรรมของสัตบุรุษครับหลังจากนั้นก็ถ้าตัวนี้ก็เป็นสัตติสัตทเวภวะตัวนี้ก็เป็นอาสัตติสัตทเวภวะนี่ครับสอนตัวที่ไม่เหมือนกันนะครับก็อยู่ในฐานะข้อเดียวกันครับข้อที่4เหมือนกันนะครับนะอันแรกเป็นวิเศษณะปุพพตกรรมนิสมาธิอันที่2เป็นจัตถิตับนิสมาธิแต่ศัพท์อื่นก็มีอีกนะครับนะตัวนี้ยกตัวอย่างให้ดู2ศัพท์ว่าท่านบอกว่านิมิตที่ไม่ใช่พระก็สามารถแปลงสันตะเป็นสะได้บ้างแต่ว่าด้วยจาศัพท์นะครับแต่ว่าจาศัพท์สูตรสันตะสันตสะโสวิโพจันเตมีอาวุตตาสมุติยะรวบรวมที่ไม่ได้ถูกกล่าวไว้ในสูตรครับจาศัพท์ตัวนี้มีอาวุตตาสมุติยะนะรวบรวมการแปลงสันตะเป็นสะได้นะครับในสมาธิแม้นะครับนิมิตที่ไม่ใช่พระพอสัมภาวเป็นนิมิตนะครับแปลงได้นะตัวนี้ท่านบังคับอยู่แล้วครับสมาเสบังคับว่าในสมาธิอย่างเดียวบาลีท่านบังคับไว้แล้วถ้าจะสับต้องในสมาธินะครับสูตรในการทำรูปท่านก็เขียนเอาเองเลยนะครับนะแปลงสันตะเป็นสะในสมาธิใช้นะครับเขียนว่าจาศัพท์ในสูตรนะครับสันตะสัตตสะโสวิโพจันเตนะครับแปลงสันตะเป็นสะด้วยจาศัพท์ในสันตะสัตตสะโสวิโพจันเตสัพพิตัวเดียวครับตัวเดียวเลยครับตัวอย่างตัวเดียวไม่มีตัวอื่นใช้เลยสอนปะก็ที่เป็นมาจากสันตะศัพท์ไงครับในสันตะสัตตสะโสวิโพจันเตในฐานะข้อที่4ท่านบอกว่าถ้าแปลงสันตะเป็นสะแล้วสามารถสอนได้ต้องสันตะสัทธสะนะครับอุทุนิวิสัคขะตาจตุฉะสันตะสัทธาเทสาใช่ไหมครับหมายถึงว่าศัพท์ที่แปลมาจากสันตะศัพท์นะครับให้สอนได้ครับก็ต้องสอนปะสิครับนะเหมือนครับดูตัวอย่างครับสัพพิครับสัพพินะสัพพิมาจากสันตะศัพท์ลงหิพาตัวนี้ก็แปลงหิเป็นพิก่อนนะครับหลังจากแปลงหินี้แล้วก็เอาพระเป็นนิมิตแปลงสันตะเป็นสาและลงพระอาคมด้วยสันตะสัตตสะโสเพโพจันมีรูปเป็นสัพพินะครับเวลาจำธรรมรามีรูปเป็นสันติหิแล้วก็สัพพิเลยนะครับสันติพิไม่มีครับสันติหิแล้วก็สัพพินะครับอันนี้เหมือนครับทำรูปสัพพิสัพเดิมคือสันตะหลังสันตะลงหิตติยาวิปันหลังจากลิงทั้งปวงด้วยสมาหิสมิงนางมหาพิมหิวาพอปาแปลงสันตะเป็นสัตว์และลงพระอาคมสันตะสัทธสะโสเพโพจันเตสำเร็จรูปเป็นสัพพิแปลงด้วยสัตบุรุษทั้งหลายโดยสัตบุรุษทั้งหลายอันสัตบุรุษทั้งหลายตามสัตบุรุษทั้ง
เพราะสัตบุรุษทั้งหลายมีสัตบุรุษทั้งหลายด้วยทั้งสัตบุรุษทั้งสัพพิสัมเดิมคือสันตาลังสันตาลงหิตติยาวิพันธ์การเนตติยาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงหิเป็นพิมพ์ด้วยสมาหิสมิงนางมหาพิมิพอพระแปลงสันตาเป็นสารและลงพระอาคมด้วยสันตาสัตตสะโสเพโพจันสำเร็จรูปเป็นสัพพิแปลว่าด้วยสัตบุรุษทั้งหลายอันสัตบุรุษทั้งหลายตามสัตบุรุษทั้งหลายเพราะสัตบุรุษทั้งหลายสัตบุรุษทั้งหลายด้วยทั้งสัตบุรุษทั้งหลายสัพพิสัมเดิมคือสันตาสันตาลงหิตติยาวิพันธ์ด้วยการเนตติยาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงหิเป็นด้วยสมาหิสมิงนางมหาพิมิวามพระแปลงสันตาเป็นสารและลงพระอาคมด้วยสันตาสัตตสะโสเพโพจันเตสำเร็จรูปเป็นสัพพิด้วยสัตบุรุษทั้งหลายโดยสัตบุรุษทั้งหลายอันสัตบุรุษทั้งหลายตามสัตบุรุษทั้งหลายสัตบุรุษทั้งหลายมีสัตบุรุษทั้งหลายด้วยทั้งสัตบุรุษทั้งสัพพิสัมเดิมคือสันตาลังสันตาลงหิตติยาวิปันธ์การเนตติยาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงหิเป็นพิมพ์ด้วยสมาหิสมิงนางมหาพิมิพอพระแปลงสันตาเป็นสารและลงพระอาคมสันตาสัทธัสสะโสเพโพจันเตสำเร็จรูปเป็นสัพพิแปลว่าสัตบุรุษทั้งหลายตามสัตบุรุษทั้งหลายสัตบุรุษทั้งหลายสัตบุรุษทั้งหลายด้วยทั้งสัตบุรุษทั้งหลายสัพพิสัมเดิมคือสันตาสันตาลงหิตติยาวิพันธ์ด้วยการเนตติยาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงหิเป็นด้วยสมาหิสมิงนางมหาพิมิวาพอพระแปลงสันตาเป็นสารและลงพระอาคมสันตาสัตตสะโสเพโพจันเตสำเร็จรูปเป็นสัพพิแปลด้วยสัตบุรุษทั้งหลายโดยสัตบุรุษทั้งหลายอันสัตบุรุษทั้งหลายด้วยทางสัตบุรุษทั้งหลายสัพพิสัมเดิมคือสันตาสันตาลงหิตติยาวิปันธ์ด้วยการเนตติยาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงหิเป็นด้วยสมาหิสมิงนางมหาพิมิวามพอพระแปลงสันตาเป็นสารและลงพระอาคมสันตาสัทธัสสะโสเพโพจันเตแปลว่าด้วยสัตบุรุษทั้งหลายโดยสัตบุรุษทั้งหลายอันสัตบุรุษทั้งหลายสัตบุรุษทั้งหลายสัตบุรุษทั้งหลายมีสัตบุรุษทั้งหลายด้วยทั้งสัตบุรุษทั้งหลายสัพพิสัมเดิมคือสันตาสันตาลงหิตติยาวิพันธ์ด้วยการเนตติยาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงหิเป็นด้วยสมาหิสมิงนางมหาพิมิวาพอพระแปลงสันตาเป็นสันตาสัตตสะโสเพโพจันเตสำเร็จรูปเป็นสัพพิแปลด้วยสัตบุรุษทั้งหลายโดยสัตบุรุษทั้งหลายสัตบุรุษทั้งหลายตามสัตบุรุษทั้งหลายสัตบุรุษทั้งหลายสัตบุรุษทั้งหลายด้วยทั้งสัตบุรุษทั้งหลายสัพพิสัมเดิมคือสันตาสันตาลงหิตติยาวิปันธ์ด้วยการเนตติยาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงหิเป็นด้วยสมาหิสมิงนางมหาพิมิวาพอพระแปลงสันตาเป็นสารและลงพระอังด้วยสันตาสัทธัสสะโสเพโพจันเตสำเร็จรูปเป็นสัพพิแปลด้วยสัตบุรุษทั้งหลายโดยสัตบุรุษทั้งหลายอันสัตบุรุษทั้งหลายตามสัตบุรุษทั้งหลายสัตบุรุษทั้งหลายด้วยทั้งสัตบุรุษทั้งหลายสัพพิสัมเดิมคือสันตาสันตาลงหิตติยาวิปันธ์ด้วยการเนตติยาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงหิเป็นด้วยสมาหิสมิงนางมหาพิมิวาพอพระแปลงสันตาเป็นสารและลงพระอาคมสันตาสัทธัสสะโสเพโพจันเตสำเร็จรูปเป็นสัพพิแปลด้วยสัตบุรุษทั้งหลายโดยสัตบุรุษทั้งหลายอันสัตบุรุษทั้งหลายสัตบุรุษทั้งหลายด้วยทั้งสัตบุรุษทั้งหลายสัพพิสัมเดิมคือสันตาสันตาลงหิตติยาวิปันธ์ด้วยการเนตติยาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงหิเป็นด้วยสมาหิสมิงนางมหาพิมิวาพอพระแปลงสันตาเป็นสารและลงพระอัง
ด้วยสันตสัทธัสสะโสเพโพจันเตสำเร็จรู้เป็นสัพพิแปมด้วยสัตตบุรุษทั้งหลายโดยสัตตบุรุษทั้งหลายอันสัตตบุรุษทั้งหลายสัตตบุรุษทั้งหลายมีสัตตบุรุษทั้งหลายด้วยทั้งสัตตบุรุษทั้งหลายสัพพิสามเดิมคือสันตาลงหิตติยาวิปันด้วยการเนตติยาหลังจากลิงทั้งปวงแปลงหิเป็นด้วยสมาหิสมิงนางมหาพิมยิวานพ่อพาแปลงสันตาเป็นสัตว์และลงพระอาคมสันตาสัทธัสสะโสเพโพจันเตสำเร็จรูปเป็นสัพพิแปลงด้วยสัตตบุรุษทั้งหลายโดยสัตตบุรุษทั้งหลายสัตตบุรุษทั้งหลายมีสัตตบุรุษทั้งหลายด้วยทั้งสัตตบุรุษทั้งหลายในทั้งหมดจะมีคาถาหรือในบางคนก็จะมีครับอยู่ในปริตานันจัดเสวนานะครับจะมีคาถานี้อยู่ครับสัพพิเรวะสมาเสถะสัพพิกุเปถะสันทวังสตังสัทธมะมัญญะสยโยโหปิสยโยโหตินมปิโยนะครับสัพพิเรวะสมาเสถะตัวนี้ก็บุคคลบุคคลสมาเสถะพึงสมาคมสัพพิเอวะกับด้วยสัตตบุรุษทั้งหลายนั่นเทียวสัพพิตัวนี้นะครับต้องไปเอากลับด้วยมีอัศธาตติยานะครับอาศัยสังที่สมาเสถะเป็นตัวบังคับนะไม่มีชาสติงสัพพิตรงแต่อาศัยสังเป็นตัวบังคับได้ครับนะไปเอากลับด้วยนะสัพพิกุเพถาสันตวังก็บุคคลบุคคลกุเพถาพึงกระทำสันตวังด้วยความเชยชิดความคุ้นเคยสนิทสนมนะครับสัพพิกับด้วยสัตว์บุรุษทั้งหลายนะครับหมายที่3ก็มีสตังสัทธมะมัญญะเพราะรู้ยิ่งซึ่งธรรมของสัตว์บุรุษครับสยโยโหตินปปิโยมีแต่ความประเสริฐไม่มีความชั่วเลยนะสยโยโหตินปปิโยนะจะมีคาถาอยู่ครับสัพพิเรวะสมาเสถะสัพพิกุเพถะสันตวังสตังสัทธมะมัญญะสยโยโหตินปปิโยนะครับนะแต่มีอยู่หลายที่ครับนะครับศัพท์นี้กับสัพพินะครับแปลงซื้อทั้งหมดนะมีอยู่ในมงคลก็มีสันตสัพพิสัพพิสยูที่เดียวคือสัพพินะครับนะมีที่เดียวนะครับพระตัวไหนเพราะน้ำเผาก็มาจากหีบไงครับพอยันเป็นหีบเป็นพีแล้วก็ไม่ต้องเลยครับก็เราเอาเป็นนิมิตเฉยครับครับเป็นนิมิตเฉยเพราะพระที่พินี่ครับนะมาจากสันตะไงครับภาษาไทยนี่ถ้ามีสังโยคนิยมลบสังโยคตัวหน้าทิ้งอย่างทิฏฐิเนี่ยนะครับถ้าเป็นภาษาไทยแล้วตบตักหายไปนะเหลือตัวฐานอย่างเดียวใช่ไหมครับก็เหมือนกันเลยครับตัวนี้เหมือนกันครับนี่เมื่อเป็นสันตานี่ลบนอนหนูทิ้งก็เลยเหลือแค่ต่อเต่าตัวเดียวข้างหลังเขาอ่านเป็นกั้มไปครับเป็นสัตตบุรุษไปครับลบน่าจะเกี่ยวกับเรื่องว่าการบางทีอ่านยากครับนะเกี่ยวกับภาษาไทยการเขียนครับ